กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวเรือรุ่นใหม่นะครับเป็นเรือสปินเนอร์105เวอร์ชัน2เรามาดูกันว่าเวอร์ชัน2เนี่ยพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเริ่มจากสเปคก่อนนะครับความยาวของเขาเนี่ยจะเท่าเดิมก็คือ3 เมตร 20ความกว้างของเขาคือ84เซนน้ำหนักของตัวเรือจะอยู่ที่41กิโลรับน้ำหนักบรรทุกได้140กิโลเรามาดูหัวใจหลักของเรือรุ่นนี้กันก่อนนะครับนั่นก็คือชุดปั่นเรือรุ่นนี้นะครับมีการพัฒนาให้น้ำหนักเบาลงซึ่งชุดปั่นตัวเก่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10โลนะครับชุดนี้ความแข็งแรงยังคงเหมือนเดิมแต่ว่ามีตัดส่วนที่ไม่จำเป็นสำหรับชุดปั่นตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้น้ำหนักเขาเบาลงทำให้นักตกปลานะครับไม่ต้องยกของหนักมากในการเตรียมเรือลำนี้นะครับและแผงคอนโซลนะครับด้านหน้าก็มีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเอาวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมแท่งนะครับมาทำการขึ้นโมใหม่ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับโดยอลูมิเนียมที่เอามาใช้เนี่ยเป็นมารีนเกรดเพราะนั้นเราจะออกทะเลหรือว่าจะพายแม่น้ำไม่ต้องห่วงเรื่องการเป็นสนิมเลยครับส่วนอัตรารอบการปั่นนะครับจะอยู่ที่1:10หมายความว่าเราปั่นนะครับ1รอบใบพัดจะหมุนทั้งหมด10รอบซึ่งจะทำให้นักปั่นนะครับใช้แรงน้อยลงในการปั่นก็จะปั่นได้ไกลขึ้นเหนื่อยน้อยลงในส่วนฝาแฮชด้านหน้านะครับมีการปรับรูปแบบใหม่ให้เป็นระบบที่ล็อกได้นะครับนี่ครับเราคลายล็อก2ฝั่งปรับยกขึ้นนะครับเราจะเก็บของได้เยอะกว่าเดิมกว่ารุ่นแรกนะครับและเป็นระบบล็อกที่ง่ายต่อการล็อกและง่ายต่อการเปิดมากขึ้นแค่นี้ครับและรอบเรือนะครับเราใส่ตัวรางสไลด์มาให้ทั้งหมด6จุดก็จะมีด้านหน้านะครับ2จุดด้านข้าง2จุดและด้านหลังอีก2จุดทั้งหมดเป็น6จุดสามารถใส่ได้อย่างจุใจเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ปากคันเบ็ดเสริมโตหน้า GPS GoPro นะครับสามารถติดได้รอบลำของรุ่นนี้เลยและไฮไลท์สำหรับนักตกปลาทะเลนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีการทำรูสำหรับติดตั้งโซน่าครับใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาตัวสายนะครับใส่ลงไปแล้วก็มายึดกับบริเวณรางสไลด์ด้านหน้านะครับเราก็จะได้มีจอฉายตัวเรดาร์นะครับใต้พื้นน้ำสำหรับเก้าอี้นะครับยังคงเป็นแบบเดิมที่เราสามารถสไลด์เข้าออกนะครับตามสรีระความสูงยาวของผู้พายนะครับโดยที่เราคลายตัวสกรูออกนะครับแล้วก็ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังตามความยาวขาจังหวะที่เราปั่นอยู่จากนั้นเราก็ล็อกเก้าอี้นะครับยังคงความสบายแบบเดิมก็คือสามารถปรับเอนนะครับปรับชันปรับเอนได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผ้าวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยเป็นผ้าที่โปร่งแล้วก็แห้งง่ายแล้วก็ทนทานด้วยนะครับและอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเวอร์ชัน2นี้นะครับก็คือสามารถติดมอเตอร์ไกด์ด้านหลังได้นะครับหรือว่าบาร์นี้นะครับจะเอาไปทำตัวบาลานซ์ใส่เพิ่มจังหวะที่เราออกไปตกปลาที่ทะเลนะครับมีคลื่นสูงๆเนี่ยเราสามารถติดตั้งบาลานซ์ที่ร่องนี้ได้ด้วยนะครับช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับที่มีขนาดใหญ่มากนะครับสามารถใส่กระติกคูลเลอร์หรือว่าใส่ปลาได้จำนวนไม่น้อยเลยเราก็มีมาพร้อมกับหางเสือที่ทางไวท์วูฟเนี่ยคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับเรือตกปลาแทบทุกรุ่นของเราเนี่ยจะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นสปินเนอร์105เนี่ยวัสดุที่เราใช้นะครับจะเป็นตัวสลิงนี่นะครับซึ่งจะมีความเหนียวทนทานเหมาะกับการใช้งานหนักส่วนรอบลำเรือนะครับเราก็ใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยไว้ให้ครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเชือกนะครับที่เราเอาเป็นเชือกอเนกประสงค์เราจะมัดจะผูกอะไรกับด้านข้างเรือทั้ง2ฝั่งนะครับผูกได้ทั้งหมดเลยแล้วที่รัดไม้พายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรือปั่นนะครับไม้พายก็ยังเป็นอุปกรณ์ที่ควรจะต้องติดตัวไปด้วยนะครับทุกครั้งที่เราลงไปพายเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับอุปกรณ์ของเราได้ไม้พายก็ยังช่วยให้เราเนี่ยพายกลับมายังที่เดิมของเราได้นะครับจังหวะที่เราพายอยู่นะครับ
มือเราต้องการการอิสระในการตกปลาหรือว่าถ่ายรูปไม้พายนี้นะครับเราเหน็บไปทางด้านข้างและทำการล็อกแค่นี้นะครับเราก็จะได้เก็บไม้พายเป็นที่แล้วก็มือเราก็จะอิสระในการทำกิจกรรมต่างๆในส่วนของการยกเรือนะครับเราสามารถยกได้ทั้งหมด4จุดของเรือลำนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านท้ายด้านหน้านะครับจะเป็นที่ยกแบบเป็นโมกับตัวเรือนะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็คือจะเป็นเชือกหรือเป็นยางซึ่งมีโอกาสขาดได้สำหรับรุ่นนี้คือแข็งแรงมากๆเราจะมัดตัวเรือผูกกับเสานะครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความไม่แข็งแรงหรือว่ากลัวจะขาดได้และด้านข้างของตัวเรือนะครับก็จะเป็นหูยกด้านข้างนี้นะครับมีมาให้ทั้ง2ฝั่งเลยสำหรับนักตกปลานะครับเรือลำนี้เราใส่ที่ปากคันเบ็ดมาให้ถึง2จุดก็คือด้านหลังของคนนั่งนะครับ2จุดตรงนี้นะครับสำหรับเวอร์ชัน2นี้นะที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือแผ่นที่ยืนบริเวณด้านหน้านะครับเราพัฒนาให้เป็นแบบแผ่นยางกันลื่นซึ่งรุ่นเวอร์ชัน1เนี่ยจะเป็นโมจะเป็นร่องๆที่ให้ยืนกันลื่นแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสลื่นได้มากกว่าแบบนี้ซึ่งเราพัฒนามาแล้วทำให้การยืนตกปลานะครับจังหวะที่เราตีเบ็ดออกไปนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นแล้วก็มั่นคงมากขึ้นครับสำหรับหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่าเรือปั่นของแบรนด์ไวท์วูฟเนี่ยสามารถติดมอเตอร์ไกด์ตรงกลางได้ไหมลำนี้สามารถติดได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าติดตั้งยังไงแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงบ้างซึ่งตำแหน่งที่เราติดนะครับก็คือจะอยู่ตรงบริเวณกลางเรือนะครับที่เป็นจุดหย่อนนะครับชุดปั่นลงไปหรือว่าหย่อนมอเตอร์ไกด์ลงไปครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆกันว่าพื้นที่ของเขานะครับมีความกว้างสำหรับมอเตอร์ไกด์ขนาด2ใบนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยก็สามารถใส่มอเตอร์ไกด์ได้อย่างสบายเลยครับสำหรับการเอาชุดปั่นลงนะครับเราแค่ยกตัวชุดปั่นขึ้นนิดนึงนะครับจากนั้นเราเอาฝาออกนะครับแล้วก็หย่อนโดยที่เราหมุนใบพัดให้ตรงกับร่องจากนั้นนะครับเราคลายล็อกตัวนี้นะครับให้พอดีนะครับกับร่องเห็นไหมครับร่องตรงนี้นะครับเราลงไปจากนั้นเราล็อกเข้าหาตัวครับเรียบร้อยครับเราก็ได้เห็นไหมครับว่าชุดปั่นของเราเนี่ยลงไปแล้วนะครับเนี่ยแต่เราหมุนให้ดูเราจะเห็นข้างใต้เลยว่าเราติดกับอวนติดแหหรือว่าติดตะไคร่ติดสาหร่ายหรือเปล่านะครับถ้าเกิดจังหวะที่เราปั่นไปแล้วติดสาหร่ายเราก็แค่ปลดล็อกนะครับปรับใบพัดให้ตรงครับแล้วเราก็ยกขึ้นมาแล้วเราก็ทำการแกะสาหร่ายแกะสิ่งที่มันติดใบพัดเรานะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยดีกว่านะครับข้อแนะนำอีกทีนึงครับถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าน้ำมันจะกระเด็นเข้ามาที่ตัวเรานะครับเราก็ปิดไปก็ได้ครับล็อกไปเราก็จะไม่ให้น้ำมันกระเด็นขึ้นมาโดนตัวเราเพียงเท่านี้นะครับประกอบชุดปั่นง่ายมากๆเมื่อเราลงปั่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปรับเก้าอี้นะครับให้พอดีกับสรีระของเรานะครับโดยที่ของผมเนี่ยจะชอบแบบ
เน้นทำความเร็วก็เลยจะให้มันตื้นนิดนึงก็เลยจะดูเหมือนกับจะชิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราสามารถปรับนะครับโดยการที่เราหมุนเก้าอี้นะครับสามารถทำได้ขณะที่เราอยู่บนเรือเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบขึ้นฝั่งเพื่อไปแก้ไขอะไรแล้วเราก็แค่ปรับคลายออกนะครับแล้วเราก็สไลด์เก้าอี้นะครับไปทางด้านหลังนะครับแล้วเราก็ล็อกอีกครั้งหนึ่งขาเราก็จะสบายๆเอ็นแบบนี้นะครับแต่ว่ามันไกลไปนิดนึงผมจะชอบแบบใกล้ๆแล้วก็คลายนะครับเหมือนเดิมปรับเข้ามาครับอันนี้เราจับได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยดึงให้เราขยับมาข้างหน้าจากนั้นเราก็ทำการล็อกแล้วก็ปั่นไปได้เลยครับถ้าถามหาความชิลนะครับก็บอกเลยว่าลำนี้เนี่ยชิลมากๆไม่ว่าจะเป็นพายปั่นหรือว่าติดมอเตอร์ไกด์ครับเราก็ง่ายคือครบจบในลำเดียวนะครับที่ผมปรับแบบสบายๆยืดขาสุดๆแล้วก็เอนเบาะเหมือนกับว่าเราชมวิวธรรมชาตินะครับอย่างที่บอกว่ารอบการปั่นนะครับคือ1/10 1รอบปั่นนะครับตัวใบพัดด้านล่างจะคือ10รอบนั้นเราแทบไม่ต้องออกแรงเยอะเลยครับเราแค่ปั่นไปตามจังหวะเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งมากเดี๋ยวข้างหน้าเป็นทางเลี้ยวเราก็ปรับหางเสือนะครับที่มือครับจะเห็นตรงท่านนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเราก็หมุนไปทางซ้ายนี่ผมปรับสุดเลยแล้วเรือก็จะเลี้ยวมาทางซ้ายครับถ้าเราหมุนมาทางขวานะครับเรือก็จะไปทางขวาครับถ้าเราเปิดฝาไว้นะครับแล้วก็ปั่นที่ความเร็วไม่มากนะครับน้ำก็จะไม่กระเด็นขึ้นมานะครับแต่ถ้าจังหวะที่เราทำความเร็วเยอะๆเนี่ยจะลองทำความเร็วให้ดูอันนี้โอกาสที่เนี่ยครับน้ำมันก็จะกระเด็นขึ้นมาดังนั้นถ้าเราไม่อยากเปียกเราก็ปิดฝาลงไปนะครับนี่เราปั่นมาประมาณ10กิโลแล้วนะครับเรื่องของการทำความเร็วเนี่ยตามสเปคเขาระบุไว้ที่5 ถึง 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งจากที่เราปั่นเนี่ยมันก็จะไล่ๆตามที่สเปคเขาระบุเลยถ้าเราเพื่อปั่นออกกำลังกายเราก็ทำความเร็วนะครับได้สำหรับชุดปั่นนะครับกินน้ำไม่ลึกนะครับประมาณหัวเข่าถ้าจุดเราลงไปในแหล่งน้ำที่เกินหัวเข่าเนี่ยเราไปได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าจังหวะที่เราไปในจุดที่เป็นน้ำตื้นนะครับมันตื้นกว่านั้นเนี่ยให้เราปลดล็อกนะครับแล้วเราก็ยกชุดปั่นขึ้นปรับให้มันตรงก่อนนะครับปรับให้ตรงก่อนนะครับวิธีการนะครับปรับให้ตรงก่อนจากนั้นเราก็ปลดล็อกแล้วเราก็ยกขึ้นมาเนี่ยครับตั้งเอาไว้เราก็เข้าหมายโดยที่เราใช้พายต่อขณะที่เราปั่นอยู่นะครับซึ่งมีโอกาสที่น้ำมันกระเด็นขึ้นมาได้นะครับเราก็ยกนะครับตัวนี้ขึ้นมาจุกระบายน้ำเห็นไหมครับตัวน้ำเนี่ยที่มันขังอยู่บนเรือเนี่ยเราก็นะครับปรับให้มันลงน้ำไปนะครับมันก็จะไม่ขังอยู่บนตัวเรือเราก็ปิดกลับไปที่เดิมเราพูดถึงการตกปลากันบ้างนะครับสำหรับเรือ Spinner 105 เวอร์ชัน2นี้นะครับก็ยังคงความเสถียร
ของน้ำนะครับของตัวเรือได้เป็นอย่างดีด้วยความที่ตัวเรือเนี่ยกว้างถึง84เซนนั้นการที่จะลุกหรือการที่จะนั่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเลยครับไม่ว่ากระทั่งคนที่ตัวใหญ่นะครับผมว่าน้ำหนักอย่าง90โลหรือ80โลเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยถ้าเราใช้เรือรุ่นนี้ในการตีเหยื่อนะครับเข็มสาธิตการยืนนะครับหลักๆก็คือเราพยายามกางขาให้ได้กว้างที่สุดนะครับระยะที่เรารู้สึกว่าเราสามารถยืนได้จากนั้นเราก็นะครับตรงนี้เราสามารถประคองนะครับจับได้ถ้าสำหรับคนที่ยังทรงตัวไม่เก่งนะครับแล้วเราก็ค่อยๆยืนขึ้นมาครับอีกทีนะครับยืนในระยะที่กว้างที่สุดนะครับจากนั้นจับชุดปั่นนะครับจะมีหูจับอยู่ค่อยๆยืนขึ้นเห็นไหมครับแต่ถ้าคนที่สามารถทรงตัวหรือว่าชินกับเรือแล้วเนี่ยก็สามารถนั่งนะครับยืนโดยที่ไม่ต้องจับได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเรืออย่างที่บอกคือมีความกว้างมากๆอยู่แล้วนะครับตัวเรือมีความเสถียรสูงมากนะครับต่อให้เราเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวานะครับเรือก็จะยังรักษาสมดุลให้เราได้อยู่นะครับสังเกตนะครับจังหวะนี้เนี่ยมีเรือสวนมานะครับเราจะดูว่าถ้ามีคลื่นนะครับเราจะสามารถทรงตัวหรือว่าล้มหรือเปล่านะครับเราจะมาลองดูกันนะครับโอเคจากนั้นเราจะมาลองนะครับตีเหยื่อกันนะครับว่าถ้าผมยืนตีนะครับเรือจะเอียงหรือว่าโค้งเคลงมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นไงบ้างครับจังหวะแรกที่ผมตีออกไปก็จังหวะที่ตีออกไปก็ไม่ได้ไกลมากนะครับประมาณสัก10 เมตรนะครับแต่ถ้าเราต้องการจะออกแรงผมจะลองออกแรงให้ได้แรงขึ้นนะครับแล้วสังเกตตัวเรืออีกทีนึงว่าโค้งเคงมากน้อยแค่ไหนสำหรับการตีเหยื่อนะครับการยืนตีเหยื่อเนี่ยมันช่วยทำให้เราเห็นทัศนวิสัยโดยรอบนะครับว่ามีจุดไหนเป็นจุดที่น่าสนใจเป็นหมายที่ดูแล้วน่าจะมีปลานะครับมันก็จะช่วยทำให้เรามีโอกาสตกปลาได้มากขึ้นกว่าการนั่งพายนะครับถ้าเกิดเราจะไปตกทางด้านหลังนะครับมันก็มีวิธีการก็คือเราทำการพับเบาะขึ้นมานะครับเราเก็บเบ็ดตกปลาไปก่อนจากนั้นนะครับเราพับเบาะลงเราพับเบาะลงนะครับพับเบาะลงนะครับแล้วเราก็อ้อมไปทางด้านหลังเราสามารถเป็นเก้าอี้นะครับได้อีกจุดหนึ่งนะครับทำการเดี๋ยวเรากลับมาทางด้านหลังนะครับเราก็สามารถนั่งตีเหยื่อทางด้านหลังเรือได้เราจะมาลองติดตั้งมอเตอร์ไกด์นะครับลงบนเรือปั่นรุ่น Spinner 105 รุ่นนี้ว่าใส่ลงไปได้หรือไม่นะครับเรามาดูตรงช่องชุดปั่นเลยนะครับจะแย่ลงไปเห็นไหมครับระยะยังเหลือนะครับถ้าเราตะแคงเนี่ยก็ยังได้ข้างหลังอีกประมาณสักครึ่งคืบนะครับจ
จากนั้นเราก็หย่อนลงไปนะครับพอดีเรายังไม่ได้ทำแท่นขึ้นมาเราก็เลยขอยึดกับตัวขอบเรือไปก่อนนะครับแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยเราควรที่จะต้องมีตัวสแตนเลสหรือว่าทำเป็นตัวจับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานมากกว่านี้นะครับแต่ว่านี้เราทำให้ดูแบบบ้านๆเลยว่ายังไม่มีแท่นสามารถใช้มอเตอร์ไกด์ได้หรือไม่นะครับคือที่ผมเอาอะไรมาลองตรงขอบเรือเนี่ยเราก็กลัวแบบจังหวะที่แบบเรืออาจจะแตกได้นะครับเพราะว่ามอเตอร์ไกด์แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีความแรงความช้าไม่เหมือนกันนะครับเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับจังหวะที่เราหย่อนลงไปเนี่ยความสูงของเขาเนี่ยก็จะพอดีกับจังหวะที่เรานั่งพอดีเลยเห็นไหมครับตามลบโอเคครับจะสังเกตไฟติดแล้วนะครับนี่เราเลือกใช้ตัว46ปอนด์มานะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดที่เป็น2ใบพัดถ้าเป็น3ใบพัดเราจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันจะติดตรงช่องนี้นะครับโอเคครับเป็นที่เรียบร้อยที่เราทำการติดตั้งมอเตอร์ไกด์บนแท่นของเรือรุ่นนี้แล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันจะสลับด้านนะครับซึ่งปกติเนี่ยไอตัวการคอนโทรลเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังแต่พอมันมาอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยเราต้องปรับพอมันมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเดินหน้าจะกลายเป็นถอยหลังถอยหลังจะกลายเป็นเดินหน้าครับโอเคแล้วก็โอเคครับเราทำการเดินหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เร่งสปีดไปที่แบบท็อปสปีดเลยนะครับก็จะไปแบบเรื่อยๆครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้เราปรับสุดแล้วนะครับน้ำที่ออกมาก็คือจะไม่ถึงกับกระเด็นขึ้นมานะครับข้อแนะนำนะครับถ้าเราใช้มอเตอร์ไกด์ตอนขนาดนี้นะครับเราควรจะปรับหางเสือให้อยู่ในแนวตรงนะครับจากนั้นเราก็ใช้การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของมอเตอร์ไกด์นะครับเป็นการบังคับทิศทางนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับความเร็วของมอเตอร์ไกด์ตัว46ปอนด์นะครับถ้าเทียบกับการปั่นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าการปั่นเนี่ยทำความเร็วได้เร็วกว่านะครับแต่ก็อย่างที่รู้ครับมันเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับเราก็จะไม่ต้องเหนื่อยกับการปั่นหรือการพายนะครับเราก็ปล่อยให้มันล่องไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ความชิลไปอีกแบบนะครับสังเกตเครื่องมอเตอร์ไกด์นะครับเวลาเขาทำงานนี่คือเสียงเขาจะเงียบมากนะครับเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆให้ฟังนะครับถ้าเทียบกับเสียงผมนี่คือพูดปกติเสียงแบบเหมือนแมลงหวี่ครับมันอืดเครื่องไฟฟ้าทำงานนะครับก็เหมาะสำหรับนักตกปลาที่จะเข้าหมายแต่ว่านอกจากรุ่นนี้จะสามารถติดทางด้านช่องตรงกลางได้นะครับเราสามารถติดทางด้านหลังได้เพราะอย่างที่บอกตอนแรกก็คือมันมีร่องที่สามารถติดแท่นเครื่องด้านข้างได้ลักษณะการใช้งานเนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับการขับเรือหางยาวซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกความถนัดของผู้ใช้งานแต่ละท่านนะครับพูดถึงความเร็วอย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้เร็วมากนะครับไปเรื่อยๆชมวิวเราก็แค่หันนะครับแล้วเครื่องก็จะพาเราไปแบบเรื่อยๆนะครับอันนี้มีคำถามว่าไปได้ไกลแค่ไหนไปได้นานไหมนะครับกี่กิโลกี่ชั่วโมงตัวนี้ตอบยากมากมันขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่แล้วก็กำลังของมอเตอร์ไกด์ครับอย่างตัวนี้คือ46ปอนด์ผมว่าความเร็วของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 ถึง 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในเรื่องของไปได้นานแค่ไหนครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่ถ้าเราเลือกลูกใหญ่มันก็ไปได้นานแต่ว่าเราต้องแลกมากับการพกแบตเตอรี่หนักๆติดเรือไปอีกมุมนึงคือถ้าเราเลือกแบตเตอรี่เล็กลงมาหน่อยนะครับมันก็สะดวกในการพกพาแต่ว่าข้อเสียคือไปได้ไม่ได้ไกลมากนะครับก็ชั่งน้ำหนักดูว่าจุดประสงค์ของเรานะครับใช้เพื่ออะไรขณะที่เราเปลี่ยนหมายนะครับเราก็สามารถยืนด้วยแล้วก็บังคับมอเตอร์ไกด์ขณะที่เรายืนไปได้พร้อมกันเลยนะครับซึ่งเราก็จะมีเวลาโฟกัสในการมองหาจุดที่จะตกปลานะครับจากนั้นเราก็เอาเครื่องนะครับแล้วก็เล็งหมายเราก็ปล่อยให้รอปลากินเหยื่อต้องบอกกันว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาเรืออเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นพายปั่นติดเครื่องนะครับรุ่นนี้สปินเนอร์105ตอบโจทย์ซึ่งเรารีวิวกันครบทุกอย่างให้ทุกคนได้ดูเลยครับก็ประกอบการตัดสินใจดูว่าเรือลำนี้นะครับเหมาะกับคุณหรือเปล่าแต่ว่าข้อจำกัดก็คือเรือลำนี้เป็นเรือขนาด1ที่นั่งครับก็สำหรับใครที่มองหาเป็น2ที่นั่งก็อาจจะขยับเป็นรุ่นเรือตกปลา2ที่นั่งได้หรือว่าอาจจะไป2คนนะครับก็คนละลำกับเพื่อนก็จะได้แอคทิวิตี้เพราะว่าจริงๆแล้วเรือตกปลาครับมันควรที่จะเป็น1ที่นั่งเพราะว่าจังหวะที่เรากำลังตกปลาหรือเยื่อกับปลาเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายนะครับกับคนที่อยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังของเราได้เพราะฉะนั้นเรือตกปลาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมทำเป็น2ที่นั่งเรื่องของความปลอดภัยนี่แหละครับก็ในจังหวัดที่เราจะเข้าหมายนะครับหรือว่าเราอยู่ในบริเวณน้ำตื้นเนี่ยบางทีที่ตื้นกว่าหัวเข่านะครับก็คือตาตุ่มลงมาเนี่ยเราชุดปั่นอาจจะติดที่เลนหรือว่าที่ทรายได้นะครับฉะนั้นเราก็เอาชุดปั่นยกขึ้นอย่างที่สอนเมื่อสักครู่นี้แล้วเราก็พายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเมื่อเราจะเข้าบ่ายหรือว่าจะอยู่ในบริเวณน้ำตื้นนะครับเราก็ใช้พายเป็นตัวช่วยนะครับเพราะว่าน้ำหนักแล้วก็สรีระของตัวเรือเนี่ยมันทำให้ง่ายต่อการพายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพายอยู่เนี่ยก็คือพายเรื่อยๆไม่ได้ออกแรงมากนะครับงั้นไม่ต้องห่วงว่าชุดปั่นด้วยสัมภาระด้วยนะครับน้ำหนักตัวเรือเราด้วยน้ำหนักเรือด้วยนะครับจะทำให้หนักจนพายไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าพายเหนื่อยหรือเปล่านั้นที่ผมกำลังพายให้ดูอยู่นะครับก็ทำให้เห็นว่ามันก็คือเหมือนเรือคายักทั่วไปที่ไม่ได้หนักเกินไปที่จะพายได้นะครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเรือคายักสปินเนอร์105นะครับก็วันนี้เราได้รีวิวแต่ว่าไม่ได้ปลากลับไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจเรือลำนี้นะครับจะเอาไปตกปลาได้แบบเป็น5โล10โลแล้วเอารูปสวยๆจากการตกปลานะครับมาอวดกันได้ที่เพจไวท์วูฟนะครับผมในวันนี้ขอบคุณมากครับ